ตีนรั่วในปัสสาวะเป็นไตระยะไหนเดี๋ยววันนี้หมอเล่าให้ฟังค่ะเรียนดูเรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะที่จริงแล้วสำหรับคำตอบสำหรับคำถามนี้ค่ะจะต้องมีรายละเอียดด้วยนะคะเพราะว่าการที่จะดูแค่ผลโปรตีนรั่วในปัสสาวะอย่างเดียวค่ะไม่เพียงพอในการจะตอบว่าเป็นไตระยะไหนนะคะหมอขออนุญาตแบ่งคนไข้ออกเป็นทั้งหมด3กลุ่มดังนี้นะคะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มคนไข้ที่แข็งแรงสบายดีนะคะไม่เคยมีโรคประจำตัวมาก่อนเลยนะคะแล้วก็ครั้งนี้ก็ไม่ได้มีอาการอะไรผิดปกติตรวจสุขภาพประจำปีนะคะแล้วก็ปรากฏว่าเจอผลปัสสาวะค่ะคุณหมอแจ้งว่ามีโปรตีนรั่วในปัสสาวะในกลุ่มนี้นะคะโปรตีนรั่วในปัสสาวะของผู้ป่วยกลุ่มนี้ค่ะก็มักจะเจอไม่เยอะนะคะมักจะเป็นการที่ว่าตรวจปัสสาวะนะคะครั้งเดียวแล้วก็คุณหมอก็แจ้งผลว่าเจอโปรตีนรั่วในปัสสาวะ1 บวกแบบนี้เป็นต้นนะคะท่านก็ดูก่อนนะคะว่ามีอาการหรือเปล่านะคะเช่นมีอาการบวมไหมนะคะแล้วก็ความดันเป็นยังไงนะคะมีอาการเหนื่อยหอบมีอาการอะไรที่ผิดปกติหรือไม่นะคะถ้าเกิดว่าทุกอย่างแข็งแรงสบายดีหมดเลยไม่มีอาการอะไรผิดปกติสักอย่างเลยนะคะไปดูก่อนนะคะว่าเคยตรวจสุขภาพมาก่อนหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่าครั้งที่ผ่านๆมาค่ะเคยตรวจสุขภาพอยู่แล้วก็โปรตีนไม่เคยมีรั่วนะคะเพิ่งจะมีโปรตีนครั้งนี้เองที่มีโปรตีนในปัสสาวะแบบนี้ค่ะก็สามารถที่จะรอก่อนได้นะคะจะรอประมาณสัก1 เดือน2 เดือนหรือว่า3 เดือนค่อยไปตรวจปัสสาวะซ้ำก็ได้นะคะถ้าเกิดตรวจซ้ำแล้วค่ะบางท่านนะคะตรวจซ้ำแล้วก็ไม่มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะแล้วนะคะภาวะนี้เราถือว่าเป็นโปรตีนรั่วในปัสสาวะแค่ชั่วคราวนะคะซึ่งอาจจะมีสาเหตุได้หลายๆอย่างนะคะอาจจะมีการเจ็บป่วยไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ทำให้มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะแค่ชั่วคราวในกลุ่มนี้ก็ตอบเลยว่าไม่เป็นไรนะคะก็ยังไม่ได้ต้องมาคิดว่าตัวเองเป็นโรคไตก็ถือว่าท่านเป็นคนปกตินะคะอย่างไรก็ตามนะคะสมมุติว่าตรวจซ้ำแล้วนะคะภายใน3 เดือนตรวจซ้ำแล้ว4 เดือน5 เดือนตรวจซ้ำแล้วนะคะยังคงมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะอยู่นะคะในกลุ่มนี้ค่ะเราก็จะเปลี่ยนชื่อเรียกนะคะจะถือว่าเป็นไตเรื้อรังนะคะคำนิยามก็คือถ้าเกิดว่าท่านมีโปรตีนในปัสสาวะค่ะเกิน3 เดือนแล้วยังคงมีอยู่นั่นเองนะคะจะถือว่าเรียกเป็นไตเรื้อรังทีนี้จะเป็นระยะไหนก็ไปดูที่ผลเลือดนะคะอันนี้ต้องไปดูที่ผลเลือดก็คือดูที่ค่า GFR แล้วก็แปลผลระยะไตตามค่าของ GFR ค่ะอันนี้คือกลุ่มที่1นะคะในสำหรับกลุ่มที่2ค่ะก็จะเป็นกลุ่มคนไข้ที่โดยส่วนใหญ่นะคะมักจะไม่เคยมีโรคประจำตัวมาก่อนนะคะแล้วก็ปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งนะคะก็ปรากฏว่าตื่นมาแล้วก็เจอว่าตัวเองบวมมากขึ้นนะคะอาจจะบวมมากขึ้นสักใช้เวลาเป็นสัปดาห์หรือว่าบางท่านอาจจะเป็นเดือนๆนะคะถึงจะไปหาคุณหมอลักษณะอาการบวมก็จะเป็นอาการบวมที่หลังเท้านะคะ2 ข้างเป็นบวมกดบุ๋มมักจะไม่มีอาการเจ็บนะคะไม่มีอาการอักเสบก็คือไม่มีอาการของปวดบวมแดงร้อนนะคะบางท่านจะมีความผิดปกติของลักษณะปัสสาวะด้วยนะคะอย่างเช่นว่าบางคนจะเห็นปัสสาวะตัวเองเป็นสีแดงหรือบางคนก็จะมีปัสสาวะออกน้อยลงอย่างนี้เป็นต้นนะคะในกรณีนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้นะคะเวลาไปตรวจปัสสาวะค่ะก็มักจะมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะที่ค่อนข้างจะเยอะกว่าในคนไข้กลุ่มแรกนะคะอย่างเช่นโปรตีนรั่วในปัสสาวะ2 บวก3 บวกหรือบางท่านเนี่ยเป็น4 บวกเลยนะคะให้ยาหลายๆเม็ดเลยนะคะถ้าเกิดท่านใดอยู่ในกลุ่มนี้นะคะคุณหมอให้ยาเช่นยาสเตียรอยด์นะคะยาเพนิซิลลินให้ทีเป็นเยอะๆเลยนะคะเช่นเป็นหลัก10 เม็ดอย่างนี้เป็นต้นนะคะรวมถึงบางท่านนะคะที่คุณหมอแนะนำว่าท่านจะต้องตัดชิ้นเนื้อไตนะคะกลุ่มนี้ค่ะคนไข้จะมีความกังวลใจมากเลยนะคะซึ่งที่จริงแล้วหมอก็จะบอกว่าข้อไม่ดีก็คือว่าท่านเจ็บตัวในการที่จะไปตัดชิ้นเนื้อไตแต่ว่าข้อดีคือว่าในไตที่คุณหมอแนะนำตัดชิ้นเนื้อไตค่ะนั่นแปลว่าคุณหมอเห็นแล้วนะคะว่าท่านมีโอกาสที่จะรับยาแล้วก็มีโอกาสที่จะหายขาดค่ะคนไข้กลุ่มนี้นะคะที่รับยาสเตียรอยด์อยู่นะคะแปลความว่าณตอนนั้นค่ะไตยังมีการอักเสบยังมีการกำเริบอยู่นะคะในระยะนี้เรายังไม่แปรผลระยะไตนะคะเราจะต้องรักษากันก่อนนะคะส่วนใหญ่จะใช้เวลานานนะคะ 4-5 เดือน 6 เดือนนานได้ขนาดนั้นเลยนะคะพอรักษาแล้วก็ค่าโปรตีนหยุดนิ่งที่ประมาณเท่าไหร่อันนั้นเราค่อยแปรผลอีกทีหนึ่งนะคะเช่นบางท่านค่ะรักษาจนสิ้นสุดการรักษานะคะปรากฏว่า
โปรตีนในปัสสาวะของท่านหายไปเลยนะคะอันนี้ก็จบเลยนะคะตอบว่าท่านหายขาดจากโรคไต 100% นะคะแต่สมมุติว่าบางท่านค่ะรักษาไตอักเสบนะคะรักษามานานนะคะปรากฏว่าก็จะพอจะหยุดยาทีไรก็อาจจะยังมีอาการอยู่แบบนี้นะคะก็จะอย่างนี้เรียกว่าไตเรื้อรังหรือเปล่านะคะส่วนใหญ่คำนิยามก็คือว่าถ้าเกิดเป็นไตเกิน3 เดือนแล้วนะคะเรามักจะเรียกว่าเป็นไตเรื้อรังแต่ว่าในไตอักเสบอะค่ะหมอก็จะเห็นว่าบางท่านนะคะจะใช้ระยะเวลาการรักษานานเกินกว่า3 เดือนซึ่งท่านก็ยังมีโอกาสที่โปรตีนจะลดลงนะคะอันนี้อาจจะต้องถามคุณหมอเขาว่าของท่านนะคะยังมีโอกาสที่จะหายขาดหรือเปล่านะคะแต่ว่าถ้าเกิดใครลืมถามคุณหมอนะคะข้อหนึ่งที่จะไว้ดูได้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณหมอยังให้ยาอยู่นะคะคุณหมอเขายังมีการแนะนำว่ารอบนี้อาจจะต้องมีการตัดชิ้นเนื้อใหม่อย่างนี้ค่ะก็ในกรณีนี้นะคะก็แปลความว่าท่านนะคะยังอาจจะมีการรักษาที่ยังสามารถที่จะทำให้โปรตีนลดลงในปัสสาวะได้มากๆนะคะซึ่งในระยะนี้ค่ะเรายังมักจะไม่แปรผลระยะไตให้นะคะกลุ่มที่3อันนี้เป็นกลุ่มใหญ่มากนะคะก็คือจะเป็นในสถานการณ์เช่นว่าคนไข้เป็นเบาหวานนะคะเป็นความดันก็คือเป็น2 โรคที่พบบ่อยแล้วก็ตรวจค่าการทำงานของไตค่ะเจอมีค่าการทำงานของไตที่เริ่มผิดปกติไปแล้วนะคะเช่นGFR เหลือสัก50 60นะคะหรือ GFR เหลือสัก40%อย่างนี้เป็นต้นนะคะเจอร่วมกับมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะถ้าเกิดว่ามีค่า GFR นะคะผิดปกติเกิน3 เดือนแล้วก็โปรตีนรั่วในปัสสาวะก็เกิน3 เดือนอันนี้ก็ตอบได้เลยนะคะว่าท่านเป็นไตเรื้อรังนะคะส่วนจะเป็นไตระยะไหนเนี่ยอันนี้ก็ดูตาม GFR ได้เลยนะคะทีนี้แล้วความสำคัญของคนไข้ในกลุ่มนี้คือยังไงความหมายก็คือว่าถ้าเกิดว่าท่านเป็นไตเรื้อรังนะคะสมมุติเทียบกันว่าคนหนึ่งนะคะเป็นไตเรื้อรังที่ GFR 60 เท่ากันเลยนะคะอีกท่านหนึ่งก็ GFR 60 แต่ปรากฏว่าของคนที่1นะคะมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะเยอะแต่ของคนที่2ค่ะมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะน้อยหรือไม่มีเลยค่ะท่านที่มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะน้อยหรือไม่มีเลยนะคะอันนี้จะสามารถชะลอการเสื่อมของไตในระยะยาวเนี่ยค่อนข้างจะดีกว่าคนไข้ที่มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะมากๆนะคะดังนั้นในการรักษาค่ะคุณหมอก็จะมีการจัดยาให้เพื่อจะช่วยชะลอไตเสื่อมแล้วก็จะมียาบางตัวที่สามารถที่จะลดโปรตีนในปัสสาวะได้นะคะอย่างไรก็ตามยาในกลุ่มนี้ค่ะจำเป็นจะต้องมีคุณหมอเป็นคนจัดให้นะคะเพราะแม้ว่ายาจะมีประโยชน์แต่ว่ายาก็มีความเสี่ยงในบางท่านที่บางทีก็ดูแล้วนะคะว่ามีประโยชน์ในการที่จะรับยากลุ่มนี้ก็จริงแต่ว่าอาจจะมีผลข้างเคียงหรือว่ามีเหตุการณ์บางอย่างนะคะที่ท่านก็ไม่สามารถที่จะรับยากลุ่มนี้ได้เพราะว่าอาจจะอันตรายมากกว่าที่จะได้ประโยชน์นั่นเองค่ะสำหรับอย่างอื่นที่สามารถที่จะทำเพื่อช่วยลดโปรตีนในปัสสาวะทำเพื่อช่วยชะลอการเสื่อมของไตได้อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่หมอเล่ามาตลอดนะคะเช่นคุมความดันให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะโดยทั่วไปไตเรื้อรังเราแนะนำให้คุมความดันให้น้อยกว่า130/80นะคะอันนี้ขึ้นกับเป็นรายบุคคลเช่นกันนะคะเพราะสำหรับบางท่านนะคะคุมความดันน้อยมากๆทีไรก็อาจจะเกิดปัญหาได้นะคะอันนี้ต้องอยู่ควบคุมภายใต้คำดูแลของคุณหมอนะคะว่าคุณหมอจะแนะนำว่าอาจจะต้องลดความดันด้วยยาตัวไหนนะคะแล้วก็แนะนำให้ความดันของท่านอยู่ประมาณที่เท่าไหร่ค่ะรวมทั้งการคุมระดับน้ำตาลให้เหมาะสมนะคะท่านใดที่เป็นเบาหวานค่ะเรามักจะเป้าหมายของในการรักษาค่ะมักจะดูที่น้ำตาลสะสมก็คือตัวฮีโมโกลบิน A1C ประมาณ7นะคะอันนี้ต้องอยู่ในคำแนะนำของคุณหมอเช่นกันนะคะและนี่ก็เป็นคำตอบนะสำหรับคำถามที่ว่าโปรตีนรั่วในปัสสาวะค่ะเป็นไตระยะไหนกันแน่นะคะส่วนอีกคำถามหนึ่งที่เจอบ่อยแล้วก็เป็นความกังวลใจต่อกันมาเลยนะคะแล้วว่าจะอันตรายหรือเปล่านะคะก็ตอบสั้นๆอย่างนี้นะคะว่าในกลุ่มแรกค่ะเป็นกลุ่มที่ตรวจสุขภาพเจอนะคะแล้วก็ตรวจอีกทีนึงก็หายไปแล้วแบบนี้ก็ตอบได้เลยว่าไม่อันตรายนะคะในกลุ่มที่2ค่ะเป็นกลุ่มไตอักเสบนะคะที่คุณหมอกำลังให้ยาค่อนข้างจะหลากหลายตัวนะคะอันนี้ตอบยากนะคะเพราะว่าค่อนข้างจะกว้างมากเลยนะคะสำหรับบางท่านก็ให้ยาแค่คอร์สเดียวนะคะแล้วก็การตอบสนองดีมากก็สามารถที่จะหายขาดได้ภายในเวลาแค่ไม่กี่เดือนก็มีนะคะจนไปถึงบางท่านที่ตัดชิ้นเนื้อไตแล้วก็อาจจะต้องมีการตัดชิ้นเนื้อไตอีกรอบนึงอย่างนี้ก็มีนะคะดังนั้นในกลุ่มที่2เนี่ยจะต้อง
ถามคุณหมอที่ดูแลค่ะว่าผลชิ้นเนื้อไตของท่านเนี่ยในความรุนแรงมันมากขนาดไหนท่านจะมีโอกาสหายขาดมากน้อยเท่าไหร่นะคะแล้วก็สำหรับกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มคนไข้ที่เป็นไตเรื้อรังค่ะจะแย่หรือไม่นะคะส่วนใหญ่มักจะขึ้นกับว่าระยะไตของท่านนะคะเป็นระยะไหนนะคะถ้าเป็นระยะต้นนะคะระยะ1 2 3อันนี้ก็ตอบได้เลยว่าการรักษาก็จะแค่ชะลอไตเสื่อมนะคะยังความรุนแรงหรือว่าอาการเนี่ยมักจะแทบจะยังไม่มีอาการเลยนะคะสำหรับไตเรื้อรังในระยะท้ายค่ะระยะ4กับระยะ5ค่ะหมอก็คิดว่าก็ยังมีการดูแลยังมีขั้นตอนการดูแลที่ถ้าเกิดว่าดูแลตัวเองดีๆค่ะก็ยังสามารถที่จะชะลอไตเสื่อมได้อีกเรื่อยๆนะคะสามารถที่จะชะลอไตเสื่อมให้ได้นานที่สุดนะคะว่าให้ไปฟอกเลือดได้ช้าที่สุดแบบนี้นะคะแล้ววันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่าช anel นี้มีประโยชน์นะคะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ